เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มวิปัสสนา วันนี้จะบรรยายเรื่องเหตุที่อุปถัมภ์การเจริญวิปัสสนาภาวนา อ้างอิงคาถาในพระธรรมบทภาษาบาลีว่า สุญญาคารังปวิทธัสสะสันตจิตตัสสะภิกขุโนอมานะสีรติโหติสัมมาธัมมังวิปัสสโตยะโตสัมมัสสติขันธานังอุทยัพพยะพยังลัพพติปีติปาโมชชังอมตันตังวิชานตังแปลเป็นใจความภาษาไทยว่าภิกษุไปในที่สงัดมีใจสงบยังเห็นพระธรรมโดยชอบย่อมบังเกิดความยินดีที่ไม่ใช่เป็นของมนุษย์ทั่วไปเมื่อเธอยังเห็นความเกิดขึ้นและความดับไปแห่งขันธ์แล้วย่อมได้ความปิติปราโมทย์ซึ่งเป็นสิ่งอมตะสำหรับท่านผู้รู้ทั้งหลายญาติโยมสาธุชนได้ฟังคาถาในพระธรรมบทเพื่อจะเชื่อมโยงไปหาหลักธรรมที่จะบรรยายในวันนี้การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยในที่นี้หมายถึงวิญญาณขันธ์นะวิญญาณขันธ์ก็คือตัวที่จะรู้แจ้งอารมณ์ต่างๆทั้งหลายเนี่ยพูดถึงการเจริญวิปัสสนาก็ต้องมีการพิจารณารูปนามขันธ์ห้าเป็นหลักในบรรดารูปนามขันธ์ห้าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือญาณหรือวิญญาณขันธ์เนี่ยวิญญาณขันธ์หรือจิตตัวความรู้เนี่ยการเจริญวิปัสสนาก็คือการเรามาอบรมเจริญปัญญาให้ปัญญานั้นมีกำลังปัญญาจะเกิดจากการกำหนดรู้สภาวะอารมณ์ภายในอารมณ์ภายนอกโดยอาศัยรูปนามขันธ์ห้าเป็นหลักก็มีกายเวทนาจิตธรรมกำหนดรู้กายกำหนดรู้เวทนากำหนดรู้จิตแล้วก็กำหนดรู้ธรรมธรรมารมณ์ในเมื่อการเจริญวิปัสสนาต้องอาศัยเหตุปัจจัยทั้งภายในภายนอกก็ต้องมีเหตุที่จะสนับสนุนพูดถึงองค์ธรรมก่อนองค์ธรรมในที่นี้ก็คือวิญญาณขันธ์คือตัวที่จะเป็นศูนย์รวมแห่งอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยในบรรดาอารมณ์ภายในภายนอกก็จะรู้ได้ด้วยใจองค์ธรรมในที่นี้ก็คือมหากุศลโสมนัสญาณสัมปยุตสองดวงที่มีปีติเจตสิกประกอบร่วมจิตโดยธรรมดาเนี่ยมันก็มีมหากุศลแล้วก็วิบากแล้วก็กิริยา
โดยแท้แล้วก็ต้องมาตั้งต้นที่ว่ามหากุศลนี่แหละการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเป็นกุศลอยู่แล้วนะกุศลที่เกิดจากภาวนามยปัญญาการกำหนดรู้เนี่ยแต่การที่จะเข้าถึงภาวนามยปัญญาได้เนี่ยก็ต้องผ่านเขาต้องอาศัยรูปธรรมก็คือสุตตามยปัญญากินตามยปัญญาแล้วก็ภาวนามยปัญญาการที่เราจะภาวนาได้นะเราก็ต้องฟังก่อนฟังเทศอย่างพระสารีบุตรมีปัญญามากรองจากพระพุทธเจ้ายังต้องฟังเทศฟังเทศจากพระอัฏฐชิซึ่งเป็นหนึ่งในปัญญวัคคีย์ทั้งห้านะก็นี่แหละก็ต้องมาจากสุตตามยปัญญาแล้วก็คิดถึงจะไปภาวนามยปัญญาการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็จะต้องมีองค์ประกอบในที่นี้ก็คือเหตุใกล้ไปหาเหตุใกล้ในนี้อธิบายวิเคราะห์ขันธ์ห้าในที่นี้ก็คือวิญญาณขันธ์ตามหลักประทัดฐานหาระก็คือหลักการที่จะอธิบายพระพุทธพจน์โดยพิจารณาเหตุใกล้ของขันธ์ห้าในที่นี้เราเอาองค์ธรรมคือวิญญาณขันธ์เนี่ยองค์ธรรมก็คือมหากุศลโสมนัสญาณสัมมยุตสองดวงเนี่ยที่มีปีติเจตสิกร่วมประกอบร่วมเนี่ยมาตั้งแล้วก็พิจารณาเหตุใกล้เหตุใกล้ก็มีสองในที่นี้แบ่งเป็นสองอย่างคือหนึ่งเหตุใกล้ที่ลงไปแล้วก็เหตุใกล้ที่เหตุที่ลงไปแล้วก็ผลที่ขึ้นเหตุเนี่ยลงผลน่ะขึ้นเหตุที่ลงก็คือไปหาเหตุไปหาเหตุของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่มีเหตุสนับสนุนเหตุในที่นี้คือสนับสนุนการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็คือมีองค์ประกอบหนึ่งโยนิโสมนสิการคือทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบขายสองศรัทธาประสาทะมีศรัทธาเลื่อมใสสามสัตธรรมมัตตวนะฟังธรรมสี่สัมปติจักคือความถึงพร้อมแห่งจักสี่จักสี่นี่ก็เป็นธรรมะหมวดสี่ที่พูดถึงจักคือล้อที่หมุนไปสู่ความเจริญด้านธรรมะหรือเจริญรุ่งเรืองในด้านชีวิตประจำวันในการที่ดำรงชีวิตอยู่เนี่ยก็มีหลายระดับนะธรรมะของพระพุทธเจ้ามีหลายระดับถ้ารักษาศีลให้ทานธรรมดาทั่วไปก็เป็นชีวิตที่มีความเจริญก้าวหน้าในด้านการประกอบสัมมาชีพเจริญรุ่งเรืองในด้านทั่วๆไป
แต่ถ้าเป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็เจริญในด้านสภาวะในที่นี้ก็เริ่มตั้งแต่ยานที่หนึ่งเป็นต้นไปยานที่หนึ่งยานที่สองยานที่สามยานที่สี่อุทยัพพยญาณเนี่ยในที่นี้เขาเริ่มว่ายานที่เห็นความเกิดดับของรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยยานที่สี่เนี่ยเห็นความเกิดดับของรูปนามขันธ์ห้าชัดเจนถ้าเป็นสัมมัสนญาณหรือยานที่สามก็จะมีความศรัทธาเลื่อมใสหรือเห็นสภาวะไม่เที่ยงหรือยกจิตขึ้นสู่ไตรลักษณ์พิจารณารูปนามขันธ์ห้าว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ยสัมมาสนญาณอยู่ในขั้นที่ว่ากำลังพิจารณายกจิตขึ้นสู่ไตรลักษณ์พิจารณารูปนามขันธ์ห้าว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เจ้าตนอันนี้เป็นขั้นตอนแต่ถ้าเข้าขึ้นไปถึงอุทยัพพยญาณเนี่ยญาณที่สี่เนี่ยก็เริ่มจะเห็นความเกิดดับของรูปนามขันธ์ห้าชัดเจนขึ้นแล้วก็จะมีวิปัสสนูปกิเลสเข้ามาปรากฏในญาณเนี้ยอุทยัพพยญาณเนี่ยจะมีวิปัสสนูปกิเลสเข้ามาปรากฏชัดถ้าญาณอื่นๆนะญาณต้นๆนะวิปัสสนูปกิเลสมีไหมก็มีแต่ยังไม่ชัดยังไม่ชัดเจนว่าอันนี้นะเห็นสภาวะชัดเจนขึ้นมาเห็นความเกิดดับของรูปนามขันธ์ห้าจากสี่ที่ว่าเนี่ยก็คือหนึ่งปฏิรูปเทศวาสะอยู่ในประเทศอันสมควรสองสัพปริสังเสวะสัพสัพปริสะสังเสวะคบหาสัตบุรุษสามอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบแล้วก็สี่บุพเพกตบุญญาตาอธิบายขยายความอยู่ในประเทศอันสมควรก็คืออยู่ในสำนักที่เหมาะไม่พลุกพล่านจนเกินไปแล้วก็ไม่ไม่ไกลบ้านเกินไปไม่ใกล้เกินไปนะถ้าใกล้บ้านก็กระทึกคือโคมถ้าไกลเกินไปอยู่ในป่าในดงชายแดนเนี่ยก็อาจจะไม่สะดวกสบายเรื่องเครื่องอำนวยความสะดวกปัจจุบันนี่ก็อืมสมัยก่อนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะเรื่องเครื่องอำนวยความสะดวกเนี่ยไม่มีเลยนะไม่มีแหละดีอืมแต่ว่าถ้ามันขาดแคลนไปมันก็คงจะไม่สัปยะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็จะต้องนี่แหละอยู่ในประเทศอันสมควรเนี่ยนะอยู่ในประเทศอันสมควรนี่อาจจะเหมาะกับคนแต่ละคนบางคนชอบอยู่ในบ้านก็อยู่ในบ้านก็คือวัดที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยบางคนชอบอยู่ในป่าก็ไปอยู่ในป่านี่เรียกว่าอยู่ในประเทศอันสมควรอีกอย่างหนึ่งอยู่ในประเทศอันสมควรในที่นี้หมายถึงอยู่ในประเทศที่มีพระพุทธเจ้าสาวกของพระพุทธเจ้าและก็ปัจจุบันนี้ก็มีแต่สาวกของพระพุทธเจ้าแล้วก็คำสอนของพระพุทธเจ้าก็คืออยู่ในประเทศอันสมควร
มีสัปปายะสำหรับที่อยู่อาศัย อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำหรับการที่จะอุปถัมภ์ทำให้การปฏิบัติเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่ง ถ้าผู้ปฏิบัติเนี่ยไม่ได้รับความสะดวกสบายในที่อยู่อาศัย อาจจะมียุงเยอะแมลงเยอะ หรือว่าน้ำท่วม อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยน้ำท่วมก็คงจะปฏิบัติไม่ได้นะอย่างนี้เป็นต้นคำว่าอยู่ในประเทศอันสมควรหมายถึงเป็นสัปปายะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อยู่วัดในบ้านเนี่ยเรียกว่าคามวาสีอยู่ในป่าเรียกว่าอารัญญวาสีเพราะฉะนั้นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็มีทั้งคามวาสีและอารัญญวาสีข้อต่อไปสัพพุริสะสังเสวะคบหาสัตบุรุษอธิบายขยายความว่าต้องมีครูบาอาจารย์แนะนำที่ถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะแนะนำให้ปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้วก็คอยดูแลเอาใจใส่สงสัยอะไรก็ถามครูบาอาจารย์ในที่นี้ก็คือมีคบหาสัตบุรุษสัตบุรุษเรียกว่ากัลยาณมิตรการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ต้องมีกัลยาณมิตรคือมีเพื่อนปฏิบัติที่เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันแล้วก็อาจจะหมายถึงโยคีด้วยกันแล้วก็มีครูบาอาจารย์คอยดูแลใกล้ชิดข้อที่สามอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบตัวเราเองก็ต้องปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำด้วยอย่างกำหนดก็ต้องใส่ใจกำหนดคราวนี้จะมีกำลังใจหรือไม่มีกำลังใจในการปฏิบัติก็ขึ้นอยู่กับย้อนกลับไปโน่นศรัทธาประสาทะมีกำลังใจในการปฏิบัติแสดงว่ามีศรัทธาแรงกล้าศรัทธาเลื่อมใสศรัทธาเลื่อมใสนี้ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้การเจริญปฏิบัติธรรมเนี่ยเจริญก้าวหน้าได้สมมุติว่าโยนิโสมนสิการเนี่ยนี่เหตุใกล้นะอันนี้เป็นเหตุก็คือเรามีความตั้งใจมีความต้องการที่จะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอันนี้ต้องตั้งใจก่อนแหละก็คือมีฉันทะในที่นี้ก็คือโยนิโสมนสิการทำไว้ในใจอุบายโดยบายแยบคายหรือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะความดำริชอบในแล้วก็มีความเห็นอันชอบผู้ที่จะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็ต้องเริ่มจากนี่แหละโยนิโสมนสิการเนี่ยทำไว้ในใจโดยอุบายแยบคายแล้วก็มีศรัทธาเลื่อมใสถ้าสมัยพระพุทธเจ้านี่ไม่ต้อง
ไม่ต้องพูดถึงเลยสุดยอดแล้วศรัทธาเลื่อมใสที่มีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วพระอรหันต์สมัยนั้นถ้ายังไม่ศรัทธาเลื่อมใสก็คงจะไม่ได้ละก็ไม่คือมีเหมือนกันศรัทธาเนี่ยเลื่อมใสเนี่ยมันก็มีเหมือนกันแต่มันก็มีน้อยมีมากอืมเอาระดับแรกนะมีแล้วแหละนะพอปฏิบัติไปมันจะมีเพิ่มขึ้นถ้าครูบาอาจารย์แนะนำดีสั่งสอนดีและอยู่ในประเทศอันสมควรมีกัลยาณมิตรศรัทธาเริ่อมใสก็จะมีมากขึ้นแต่ถ้าปฏิบัติไปแล้วยิ่งสารวันเตี้ยลงแสดงว่าศรัทธามันอ่อนมันก็มีเหมือนกันนะศรัทธาอ่อนพอศรัทธาอ่อนก็ปฏิบัติไม่เจริญก้าวหน้าเนี่ยศรัทธาก็ต้องปรับทำยังไงจะให้มีศรัทธาต้องตัวเราเองมีความเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าไปคาดหวังอะไรกับครูบาอาจารย์มากนะบางคนคาดหวังครูบาอาจารย์ว่าจะต้องแนะนำเราอ่าเอาแบบชนิดว่าบรรลุเลยอืมทำยังไงให้บรรลุเลยนะอยากกับบรรลุเร็วอ่ะคาดหวังในตัวพระอาจารย์มากจะให้พระอาจารย์เนี่ยแนะนำชนิดที่ว่าเอาบรรลุเลยอืมก็คือคาดหวังแบบนั้นแต่ว่าพอปฏิบัติไปแล้วปฏิบัติไปก็มันก็อ๋อไม่ได้อย่างที่คาดหวังก็ต้องดูข้อต่อไปคือปุพเพกตปุญญาตาบุญบารมีศีลสมาธิปัญญาของโยคีเองที่เคยสั่งสมอบรมมามากน้อยประการใดบางคนปฏิบัติมาตั้งนานก็ไม่เห็นจะไปไหนเลยก็คือย่ำอยู่กับที่แต่บางคนมาแป๊บเดียวไม่เคยปฏิบัติเลยเพิ่งจะมาปฏิบัติก็มาเริ่มใหม่พอปฏิบัติไปเขานำหน้าเราไปแล้วเขาก้าวหน้าเราไปแล้วอันเนี้ยก็อย่ามาโทษตัวเองไม่ได้นะอย่าไปโทษตัวเองอย่าไปโทษครูบาอาจารย์โทษครูบาอาจารย์ยิ่งไปกันใหญ่เลยยิ่งมีอกุศลจิตมีอกุศลต่อครูบาอาจารย์แล้วมันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะศรัทธาภาษาทะมันก็ยิ่งอ่อนลงไปเรื่อยเพราะฉะนั้นศรัทธาภาษาทะจะเพิ่มพูนและรักษาไว้ระดับไว้รักษาระดับไว้อย่าให้ตกก็ต้องเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าอะพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วอย่างนี้ในพระไตรปิฎกท่านสอนไว้อย่างนี้ครูบาอาจารย์ก็สอนอย่างนี้ไม่ต้องไปหาสงสัยอะไรแหละสงสัยสอนถูกหรือเปล่าครูบาอาจารย์สอนถูกหรือเปล่านะไม่แน่ใจไม่แน่ใจครูบาอาจารย์นี่แหละก็เป็นสาเหตุว่าศรัทธาประทะศรัทธาอ่อนบางทีพระอาจารย์อาจจะไม่เก่งหรือว่าท่านเก่งแต่ว่าท่านแนะนำตตามสไตล์ของท่านเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับเราอะนะ ขึ้นอยู่กับเราไม่ได้ขึ้นอยู่ครูบาอาจารย์หรอกเราก็มีส่วนมากเลยครูบาอาจารย์ก็มีส่วน มีส่วนตรงไหนก็คือสัพปุริสะสังเสวะเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยแล้วก็ฟังธรรมจะเห็นได้ว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี่ก็ต้องมีการฟังธรรมทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้หรืออาจจะสัปดาห์หนึ่งสองวันส่วนมากจะฟังทุกวันนะสัทธรรมมัสวนะเนี่ยเราอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมาฟังเรากำลังปฏิบัติดีๆต้องไปฟังธรรมอีกแล้วไม่อยากไปฟังแล้วจะปฏิบัติอย่างเดียวอันนั้นก็อาจจะหลงได้นะอาจจะหลงได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเขาให้ฟังก็สมควรฟังนะแต่ว่าบางทีฟังแล้วเนี่ยมันก็มีสองอย่างฟังแล้วก็เกิดศรัทธาเริ่มใสยิ่งขึ้นศรัทธาเพิ่มพูนแต่บางทีฟังไปแล้วก็มันก็ไม่เห็นได้อะไรมันก็อยู่เท่าเดิมบางทีศรัทธาอ่อนลงไปอีกอันนี้ก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าฟังแล้วฟังทำแล้วเนี่ยศรัทธามันตกเนี่ยก็ต้องดีดขึ้นนะดีดขึ้นพยายามดีดตัวขึ้นบอกว่าเอ๊ะฟังทำแล้วทำไมศรัทธามันตกอันนี้ก็ตัวเราแหละมันอยู่ที่ตัวเราแหละถึงบอกว่าอย่าไปคาดหวังครูบาอาจารย์มากเกินไปต้องพยายามดีดตัวขึ้นมาศรัทธาเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าหลักการก็มีอยู่แล้วฟังนั่นก็แค่ฟังไว้นะฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาฟังเนี่ยคนฟังเนี่ยมันคิดได้หลายอย่างบางคนฟังแล้วเข้าใจโอ้พระอาจารย์บรรยายดีมากเลยเข้าใจมากเลยอีกคนบอกไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์บรรยายอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยก็มันอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรเราก็เอาตัวเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเราต้องรักษาศรัทธาไว้องค์ประกอบทั้งหลายเหล่านี้ก็เป็นองค์ประกอบคร่าวๆนะยังมีอีกมากแต่ว่านี่บรรยายเฉพาะเจาะในเนื้อหาที่มีในกลุ่มนี้อืมยังมีกลุ่มอื่นอีกมากมายอันนี้เมื่อฟังเหตุในการที่จะสนับสนุนการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็ต้องรู้ไว้คร่าวๆอย่างนี้ว่ามีหลายอย่างนะไม่ใช่ว่าก็จะปฏิบัติอย่างเดียวอืมไม่ฟังธรรมแล้วนะเก่งอย่างนี้เขาเรียกว่าเก่งเก่งเกินไม่ฟังครูบาอาจารย์แล้วเก่งเกินเก่งเกินครูบาอาจารย์เนี่ยรู้ดีกับครูบาอาจารย์ไปซะอีกอันนั้นก็อาจจะหลงได้นะก็ต้องพยายามปรับอินทรีย์ให้มันพอดีมันมีอารมณ์หลายหลากนะบางทีมันก็อารมณ์เสียไม่อารมณ์ไม่ดีไม่พอใจหงุดหงิดอืมพอหงุดหงิดเนี่ยมันก็จะพานโพโลโกเกไปหมดอะฟังธรรมก็ไม่รู้เรื่องอาจารย์บรรยายอะไรก็ไม่รู้
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยนั่นเพราะว่าจิตใจมันหงุดหงิดมันขุ่นแล้วไงจิตมันขุ่นแหละฟังเขาไม่รู้เรื่องแหละพระพุทธเจ้าเทศก็เหมือนกันนะขนาดว่าพระพุทธเจ้านี่สุดยอดเลยนะบางคนก็บอกฟังไม่รู้เรื่องก็ก็แล้วแต่ปัญญาเนี่ยปัญญาบารมีคนฟังรู้เรื่องก็บรรลุไปเยอะแยะมากมายคนไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรก็ฟังต่อไปอืม แต่ขณะครูบาอาจารย์นี่อาจจะถึงไม่รู้นะแต่ว่าพระพุทธเจ้านี่สุดยอดแหละบางทีพระพุทธเจ้านะท่านพระองค์ก็มุ่งไปถึงคนคนนั้นเลยถึงบรรลุเลยไงคนฟังนี่เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเทศให้เราฟังคนเดียวเพราะว่ามันจี้จุดเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบอัธยาศัยของบุคคลนั้นแล้วก็ทราบว่าเทศอย่างนี้เขาจะบรรลุ เขาก็พระเจ้าก็เทศจี้ไปที่คนนั้นเลยก็บรรลุจริงอย่างชดินสามพี่น้องเนี่ยที่เป็นพันเนี่ยสามพี่น้องนี่มีบริวารพันหนึ่งเนี่ยคนโตส่วนนี้ก็มีบริวาร500คนรองมี300คนคนเล็กก็มี200รวมเป็น1,000พอดีพระพุทธเจ้าเทศอาทิตตปริยายสูตรเนี่ยบรรลุหมดเลยเป็น1,000 คนนะทั้งเจ้านายอีกหัวหน้านี่3บรรลุพร้อมกันหมดเลยก็เนี่ยก็คือเขาเนี่ยก็เรียกบอกปุพเพกตปุญญาตา1,000 คนเนี่ย1,000 กับ 3 คนเนี่ยเขาบำเพ็ญบารมีมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนนู้นนะแต่สมัยนั้นก็ไม่บรรลุมาบรรลุสมัยพระพุทธเจ้าโคดมของเราเนี่ยก็บรรลุพร้อมกันเนี่ยบรรลุพร้อมกันก็มีฟังก็บรรลุส่วนพระเจ้าพิมพิสารพาบริวารไป12 นหุฏนะ12 หมื่นโอ้โหนึกไม่ออกว่า100,000 120,000นี่ก็โอ้โหมืดฟ้ามัวดินเลยในสมัยนั้นเนี่ยนะพระพุทธเจ้าเทศพระเจ้าพิมพิสารบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วก็อีก11 นหุฏหรือว่า11 หมื่นนั่นเองนะก็บรรลุเป็นพระโสดาบันเหมือนกันเหลืออีก10,000ถึงไตรสรณคมและในบรรดา11 นหุฏเนี่ยก็ฟังธรรมต่อมาก็บรรลุขั้นสูงขึ้นไปนะสกทาคามีอนาคามีก็มีเป็นพระอรหันต์บวชมาเป็นพระอรหันต์ก็มีแต่พระเจ้าพิมพิสารนี่ยังอยู่แค่โสดาปฏิผลไม่ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมากกว่านั้นนะได้แค่โสดาปฏิผลนะโสดาปฏิมักโสดาปฏิผลพระเจ้าพิมพิสารนี่ถ้ามีบริวารของท่านเนี่ยว่าต่อไปนะก็บรรลุธรรมชั้นสูงขึ้นไปเนี่ยญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพราะฉะนั้นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็ต้องอาศัยเหตุสนับสนุนดังกล่าวมาเนี่ยเช่นว่ามาตามลำดับการทำไว้ในใจโดยบายแยบคายใส่ใจตั้งใจฟังก็คือตั้งใจกำหนดตั้งใจฟังตั้งใจกำหนดตั้งใจปฏิบัติเนี่ยก็คือโยนิโสมนสิการแหละศรัทธาเลื่อมใสต้องรักษาระดับไว้อย่าให้ศรัทธาอ่อน
ราะศรัทธาอ่อนแล้วมันอ่อนหมดเลย มันอินทรีย์มันก็อ่อน แล้วก็มันก็ไม่มีกำลังนะศรัทธาเรียกว่าอินทรีย์ศรัทธาพละจะมาคู่กันนะศรัทธาพละกับสัตทินรีจริงๆแล้วองค์ธรรมก็คือเหมือนกันแหละศรัทธาพละก็คือกำลังของศรัทธาสัตทินรีก็เป็นใหญ่ศรัทธาเป็นใหญ่มันก็คือกำลังเนี่ยเป็นใหญ่มันก็จะคือมีกำลังคราวนี้มีกำลังบางคนเนี่ยมีกำลังแต่ว่าไม่มีปัญญาแสดงว่ามีศรัทธาแต่ปัญญาอ่อนอย่างนี้ก็เรียกว่ามีกำลังแต่ไม่มีปัญญาถ้าเปรียบเหมือนคนเป็นกรรมกรเนี่ยเขามีกำลังแข็งแรงนะแต่ปัญญาบริหารเขาไม่มีไปให้เขาบริหารไม่ได้เขาทำได้แค่แรงงานศรัทธากับปัญญาเนี่ยเป็นคู่ปรับกันนะต้องให้ปรับให้เสมอกันมีศรัทธามากปัญญาอ่อนก็เหมือนกับกรรมกรมีแต่กำลังปัญญาไม่มีถ้าปัญญามีมากกำลังไม่มีเหมือนกับว่าเอ่อคนเป็นผู้บริหารเนี่ยแต่ไม่มีคนทำงานให้อ่ะไม่มีคนชั้นแรงงานน่ะแล้วผู้บริหารจะทำงานนั้นสำเร็จได้ยังไงมีแต่ปัญญากำลังไม่มีเพราะงั้นปัญญามีก็ต้องมีกำลังด้วยกำลังในที่นี้ก็อาจจะมีกำลังที่จะจ้างคนงานมาเราทำเองไม่ได้ก็จะจ้างคนอื่นทำอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็ถือว่ามีกำลังเหมือนกันก็เป็นกำลังของปัญญานั่นแหละก็ใช้วิธีบริหารงานอันนี้ก็สำเร็จก็มีกำลังแล้วก็ประการสุดท้ายนี่ก็ปุเพกตปุญญาตาถึงบอกว่าคนเราสร้างบารมีมาต่างกันบางทีมาด้วยกันคนหนึ่งบรรลุคนหนึ่งไม่ไปไหนอยู่ที่เดิมหรือว่าก็บรรลุบ้างเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เท่ากันเพราะงั้นก็อย่าไปน้อยอกน้อยใจปฏิบัติก็ไปตามเหตุปัจจัยตามที่ว่านี่เราทำดีที่สุดแล้วสำหรับเราก็ทำให้ดีที่สุดตั้งใจกำหนดตั้งใจปฏิบัติตั้งใจฟังรักษาภาวะอินทรีย์ระดับให้มาตรฐานเนี่ยเช่นว่าเดินครึ่งชั่วโมงนั่งครึ่งชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นนี้ก็มาตรฐานเดิน1 ชั่วโมงนั่ง1 ชั่วโมงก็รักษาระดับมาตรฐานไว้บางทีเรานั่งไปเนี่ยนั่งไม่ถึงชั่วโมงไงก็ลืมตาแล้วนั่งไม่ถึงชั่วโมงลืมตาแล้วก็หลับตาต่อไปหลับตาหนอหลับตาหนอหลับตาหนอหลับต่อไปปฏิบัติต่อไปนั่งต่อไปตื้อเนี่ยเขาเรียกตื้อต้องตื้อต้องตื้อให้ได้นั่งอยู่งั้นเนี่ยกำหนดไปกำหนดอะไรได้ก็กำหนดไปลืมตาก็ไม่เป็นไรลืมตาก็ลืมตาหนอลืมตาหนอ
อยากหลับตาหนอหลับตาหนอกำหนดต่อไปนั่งต่อไปอ่าอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เดินว่าเอาครบเวลาแล้วหนึ่งบัลลังก์แล้ว1 ชั่วโมงก็ลุกไปเดินบางคนไม่อยากเดินนั่งอย่างเดียวไม่ไปเดินนั่งแล้วมันดีไม่ไปเดินอันนั้นก็เดี๋ยวอินทรีย์มันไม่เท่ากันนะเนี่ยสมาธิมันมีมากเกินแล้วก็ทำไปทำมานั่งอย่างเดียวไม่เดินก็ไปติดแล้วก็ไปติดสุขติดปัจจิชอบชอบนั่งมากเกินไปไม่ไปเดินพอนั่งมากสมาธิมีมากความเพียรมีอ่อนความเพียรอ่อนไปแล้วพอความเพียรอ่อนสมาธิมากอินทรีย์มันก็ไม่เท่ากันแหละพออินทรีย์ไม่เท่ากันเนี่ยก็ไม่เจริญก้าวหน้านะไม่ใช่จะนั่งอย่างเดียวนะนั่งแล้วได้อะไรมีความเจริญก้าวหน้าหรือเปล่าไม่ใช่ชอบนั่งไม่ชอบเดินอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ต้องเดินมาตรฐานรักษามาตรฐานระดับต้นๆนะพยายามให้เท่ากันนั่งครึ่ง ชั่วโมงเดิน1 ชั่วโมงอ่ะนั่งครึ่ง ชั่วโมงเดินครึ่ง ชั่วโมงแล้วก็ขยับไปนั่ง1 ชั่วโมงเดิน1 ชั่วโมงนั่ง2 ชั่วโมงเดิน1 ชั่วโมงครึ่งเดินเต็มที่ก็1 ชั่วโมงครึ่งไม่ใช่ว่าเดิน2 ชั่วโมงก็มากไป1 ชั่วโมงครึ่งกำลังดีบางคนเดินดีอ้าวเดินไปเลยไม่นั่งอีกอันนั้นก็ไปติดอีกไปติดไปชอบเดินไปซะเดินแล้วมันเบาสบายเดินเยอะเกินไปไม่นั่งอ่าความเพียรมากสมาธิอ่อนอันนั้นก็ไม่เท่ากันอีกแล้วอืมนี่แหละนั้นเราก็ต้องรักษาอันนี้ก็คืออยู่ในข้ออัตตะสัมมาปณิธิแล้วก็โยนิโสมนสิการด้วยต้องตั้งใจกำหนดต้องตั้งใจปฏิบัติแล้วก็สัพปุริสะสังเสวะทำตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำแต่บอกคนบางทีปฏิบัติที่บ้านเนี่ยก็ปฏิบัติได้นะแต่ว่าก็ก้าวหน้าเปล่าไม่รู้บางทีก็หลงไปเลยอืมหลงตัวเองเก่งก็ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์และไม่ไปแล้วอันนั้นก็ไม่มีองค์ประกอบที่ควรจะเป็นอันนี้อธิบายมาในด้านเหตุแหละด้านผลก็เริ่มมาจากอ่าขึ้นบนไปอ่าผลก็ขึ้นบนไป1ความไม่เดือดร้อนเอาวิปปิสาร2ปราโมทย์ปราโมทย์นี่คือปีติอย่างอ่อนนะแล้วก็ปีติอย่างแรงกล้าปัตติอืมสุขสมาธิยถาภูตยานนิพพิทายานมัคคยานผลญาณปัจเจเวกคณะญาณอนุปาทาปรินิพพานอันนี้ผลขึ้นบนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่แหละก็คือจะเจริญก้าวหน้าเราตั้งข้อสังเกตว่าเราปฏิบัติเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าอย่างที่ว่าหรือเปล่า
ถ้าไม่เจริญก้าวหน้าแสดงว่ามันก็ย่ำอยู่กับที่ เป็นเพราะเหตุไรต้องต้องหาเหตุผลว่าเป็นเพราะเหตุไรทำไมถึงไม่เจริญก้าวหน้าทำไมถึงย่ำอยู่กับที่ มันไม่ไปไหนทีทีมันวนอยู่แต่อย่างนี้แหละอ่าอ่าเมื่อไหร่มันก็ลอยอยู่งั้นเนี่ยก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องบางคนลอยกลับไปชอบก็ติดเลยติดอยู่แค่นั้นอ่ะไม่ไปต่อแล้วอ่าเหมือนกับว่าเอ่อพอชอบวันนี้กันติเนี่ยนิกันตินิกันติเนี่ยเป็นวิปัสสนูปกิเลสตรงๆเลยในบรรดาวิปัสสนูปกิเลส10เนี่ยนะอย่างอื่นเนี่ยก็ยังเป็นต้องมีองค์ประกอบคือเป็นฐาน1 ถึง 9เนี่ยเป็นฐานแต่นิกันติเนี่ยต้องมีทุกตัวพอพอไปนิกันตินี่พอใจอย่างเช่นแสงสว่างเป็นต้นมีแสงสว่างแล้วก็พอใจแสงสว่างนั่นแหละวิปัสสนูปกิเลสแหละติดแหละมันทำให้การปฏิบัติวิปัสสนาเศร้าหมองก็ไม่ควรที่จะไปติดมันนะถ้าติดมันก็ไม่ไปนะมันก็ไปไม่ได้นะก็ติดอยู่แค่นั้นแหละก็จึงบอกว่ามันไม่เจริญก้าวหน้าเนี่ยมันย่ำอยู่กับที่ก็เพราะเหตุนี้แหละก็ไม่ได้ทำให้มันครบองค์ประกอบอย่างที่ว่าเนี่ยปัญญาพิจารณาว่ามันก้าวหน้าหรือมันไม่ก้าวหน้าถ้ามันไม่ก้าวหน้ามันเป็นเพราะเหตุไรถามครูบาอาจารย์หรือบางคนก็พอใจอยู่แค่นั้นแหละอืมก็มีเยอะแยะปฏิบัติได้แค่นั้นก็พอใจแค่นั้นน่ะอ๋อพอใจแค่นั้นมันก็อยู่แค่นั้นแหละมันก็ไม่ไปเดินหน้าต่อมันก็อยู่แค่นั้นแหละอ่าก็แล้วแต่นะแต่ก็ยังดีก็ค่อยๆสั่งสมอบรมไปบางทีก็ไม่มีเวลาอยากปฏิบัติเหมือนกันแต่ไม่มีเวลาก็จริงๆแล้วเราชีวิตประจำวันก็ปฏิบัติได้นะไม่จำเป็นต้องไปนั่งหลับตากำหนดพองหนอยุบหนอเนี่ยเราเรียนรู้หลักการไปแล้วเราก็อิริยาบถย่อยเราต้องทำงานเราไม่ได้มีเวลามาปฏิบัติมานั่งหลับตาต้องทำงานก็ปฏิบัติได้ก็กำหนดอิริยาบถย่อยไปทำอะไรก็รู้หนอไปอืมภิกษุณีบางรูปนะขณะกำลังหุงข้าวนะต้มน้ำนะพิจารณาไฟที่กำลังต้มน้ำเนี่ยบรรลุนั้นมาตุมมารดาเอ่อแม่บ้านของพระที่ปฏิบัติในป่าเนี่ยพระ30 รูปไม่ไปปฏิบัติในป่านะโยมผู้หญิงเป็นอุบาสิกานะบรรลุก่อนนะบรรลุเป็นพระอนาคามีก่อนบรรลุก่อนพระอีกเพราะงั้นเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าคนตั้งใจปฏิบัติมันก็ต้องได้ผลต้องบรรลุก็ขึ้นอยู่กับปุพเพกตปุญญาตาเนี่ยบาติกาบรรลุก่อนพระก็มีบรรลุเป็นพระอนาคามีเลยเนี่ยแล้วก็รู้ใจพระเป็นพระต้องการอะไรก็หาอาหารมาให้ถูกใจพระเอางั้นเนี่ยอ่าไงก็มีเพราะงั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไม่จำเป็นหรอกว่าพระหรือโยมโยมบรรลุก่อนพระก็มีเยอะแยะมากมายก็ขึ้นอยู่กับปุพเพกตปุญญาตานั่นแหละอัตตสัมมาปณิธิ
ตั้งตนไว้ชอบ แล้วก็สัพพุริสะสังเสวะคบหาสัตบุรุษแล้วก็ปฏิรูปประเทศวาสะอยู่ในประเทศอันสมควร อันนี้เป็นเหตุส่วนผลก็อีกฝั่งหนึ่ง ก็เริ่มจากล่างขึ้นบนมาทบทวนหมายหนึ่งไม่เดือดเนื้อร้อนใจสองปาโมดก็คือปิติยังอ่อนสามปิติยังแรงกล้าปัสสธิความสงบสุขแล้วก็สมาธิปัสสธินี้ก็แบบสงบอาจจะเป็นอุปจารสมาธินะสมาธินี่ปัสสธิจะเห็นว่าปัสสธิกับสมาธินี่ก็คนละอย่างนะปัสสธิก็แค่สงบแบบพื้นฐานจนสมาธิก็อาจจะลงลึกอัปปนาสมาธิแล้วก็เข้าขั้นยถาภูตยานทัศนะนิพพิทายานมรรคยานผลญาณปัจเจเวคขณญาณและอนุปาทาปรินิพานก็ขึ้นไปบนถึงสูงสุดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเหตุในการที่จะสนับสนุนการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยก็มีอย่างที่อธิบายไว้เนี่ยคร่าวๆแค่หัวข้อที่นำมาบรรยายเฉพาะแค่นี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มๆไปกลุ่มธรรมะเนี่ยเขาก็จะแยกเป็นกลุ่มๆกลุ่มนี้ว่าในเรื่องนี้ถ้าเป็นกลุ่มอื่นก็จะอธิบายถึงธรรมะที่เชื่อมโยงไปในเรื่องของอาจจะเป็นสมประธานสี่สติปัฏฐานสี่โพชฌงค์เจ็ดอะไรเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความหลากหลายพระพุทธเจ้าจะเทศให้ใครฟังก็ต้องดูอุปนิสัยของคนนั้นตัดขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์อริยสัจและปฏิจจสมุปบาทหรือมีธรรมะอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายก็แล้วแต่ส่วนวันนี้ก็อธิบายเฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มธรรมในหมวดนี้ญาติโยมสาธุชนได้ฟังแล้วก็ไม่ต้องหนักอกหนักใจอะไรนะจำไม่ได้อะไรเนี่ยก็ฟังไว้ฟังแล้วก็ใส่ใจเก็บไว้นะโยนิโสมนสิการส่วนจะกำหนดได้กำหนดไม่ได้ก็แล้วแต่ได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่บุพเพกตปุญญาตาสั่งสมไว้สั่งสมไว้ในจิตสัทธรรมสวนะก็เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งในการที่จะเจริญวิปัสสนาภาวนาให้เจริญก้าวหน้าญาติโยมสาธุชนทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขออำนวยอวยชัยให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาฟังธรรมบรรยายในวันนี้ขอบุญกุศลเจตนาในการที่จะฟังธรรมก็ได้บุญเป็นสุตตามยปัญญาคิดตามก็เป็นจินตามยปัญญาพิจารณาตามก็เป็นภาวนามยปัญญาก็ขอญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพรรณนามัยแข็งแรงเจริญด้วยจตุรพิทพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติเจริญงอกงามไพบูรณ์ในธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปเทินขอเจริญพรกราบสาธุ